คิดว่านโยบายอีใต้อีลู่หรือว่าเส้นทางสายไหมมีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยเนื่องจากนโยบายอีใต้อีลู่มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้ตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือและประเทศในยุโรปเป็นกลยุทธ์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจของจีนที่ส่งเสริมไปยังประเทศต่างๆดังนั้นทำให้1คือด้านการค้าและการนำเข้าการส่งออกของไทยมีความเจริญขึ้นเนื่องจากจีนมีตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่แล้วก็มีกำลังการซื้อที่สูงและไทยก็มีสินค้าที่มีคุณภาพอย่างเช่นผลไม้หรือว่าอาหารต่างๆที่สามารถทำการส่งออกไปยังจีนได้แล้วก็อีกด้านที่จะมีความเจริญก็คือด้านเทคโนโลยีเนื่องจากจีนมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่รวดเร็วและมีเทคโนโลยีใหม่ๆมากพอมีการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจก็สามารถทำให้ไทยเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆของจีนได้มากขึ้นอย่างเช่นเครื่องจักรหุ่นยนต์ต่างๆก็สามารถนำเข้ามาเพื่อใช้ในด้านของการผลิตและพัฒนาช่วยให้เกิดการพัฒนาของอุตสาหกรรมในไทยได้ค่ะแล้วก็อีกด้านก็คือด้านการท่องเที่ยวเนื่องจากพอมีการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจก็จะมีนักท่องเที่ยวคนจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยมากขึ้นพอมีการท่องเที่ยวมากขึ้นก็จะทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเจริญขึ้นอย่างเช่นพวกธุรกิจโรงแรมหรือว่าธุรกิจร้านอาหารในท้องถิ่นต่างๆก็จะเจริญขึ้นแล้วก็จะเพิ่มโอกาสการสร้างงานให้กับคนไทยมากขึ้นค่ะ